วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องใต้เงาตะวันทางช่อง3ละครแนวโรแมนติกดราม่าเข้มข้นจากบทประพันธ์ยอดฮิตของปิยพรศักดิ์เกษมผลงานจากค่าย Maker J Group นำแสดงโดยหมากปรินประกบคู่กับโบเมลดาเป็นครั้งแรก ทุกครอบครัวย่อมมีแกะดำที่ผิดแผกแตกต่างจากคนในบ้านสำหรับอาณาจักรเชิญอิสราชัยกรคือแกะดำตัวนั้นด้วยความห่ามเลือดร้อนและขวางโลกกรถูกเกลียดพ่อแท้ๆเฉดหัวไปเรียนต่อเมืองนอกเพราะไม่สามารถควบคุมความเคี้ยวของเขาได้ผิดกับลูกไม้ใต้ต้นอย่างการลูกชายคนโตที่เป็นสุภาพบุรุษและคอยเชิดหน้าชูตาให้กับวงตระกูลแม้กระทั่งถูกส่งไปอยู่ในโรงเรียนประจำแล้วก่อนก็ยังสร้างวีรกรรมโดยการหนีเที่ยวจนถูกจับข้อหาเมายาจนเกลียดแทบจะอยากตัดขาดลูกชายคนนี้แต่ฉายมือขวาของเกียรติคอยประสานรอยร้าวระหว่างพ่อลูกไว้ก่อนจึงมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแหกคอกเพื่อทำตามความฝันพอพ่อไม่คาดหวังอะไรจากคนเหลวแลอย่างเขาอีกต่อไปก่อนถูกเรียกตัวกลับหลังจากใช้ชีวิตโลดโผนอยู่หลายปีฉายเป็นคนไปตามหาตัวกรและพาเขากลับมาจากอังกฤษด้วยกันวันที่ทั้งคู่กลับมาปรีนาหรือรีนาลูกสาวของฉายเดินทางไปรับพ่อที่สนามบินแต่กลับพบว่าพ่อเดินทางไปสะสางปัญหาที่ภูเก็ตก่อนหน้านั้นแล้วรีน่าเลยต้องรับกรไปส่งที่บ้านเพียงลำพังกรหมั่นไส้ที่เห็นคู่แข่งอย่างรีน่าโตมาเป็นสาวสวยเพอร์เฟกต์จนทำให้ลูกเจ้านายอย่างเขายิ่งดูห่วยแตกในสายตาทุกคนในบ้านเกียรติตั้งใจปราบพยศกรจึงสั่งให้กรมาเริ่มงานในระดับล่างสุดผิดกับรีน่าที่ได้เส้นสายเข้าไปทำงานในตำแหน่งสำคัญกรหาว่ารีน่าประจบประแจงเกียรติเพื่ออัพตัวเองมาเป็นสะใภ้คนโตของบ้านจนรีน่าโกรธจัดที่เขาคิดว่าเธอจะมาเกาะพวกเขากินและทั้งคู่ก็กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันการเรียกกรให้ไปช่วยงานที่ภูเก็ตทันทีก่อนเดินทางไปพบการที่กำลังหาซื้อที่ดินเพื่อขยายกิจการท่าเรือขนส่งสินค้าการดูเคร่งเครียดไร้ชีวิตชีวาก่อนรู้ดีว่าการคงรับความกดดันจากเกียรติมามากจนทำให้เขาแทบไม่เป็นตัวของตัวเองก่อนสงสารพอรู้ดีว่าการต้องแบกรับภาระธุรกิจครอบครัวแทนเขาที่ไม่เอาไหนก่อนรับปากว่าจะไม่ผลักภาระให้กับการอีกต่อไปก่อนเจอฉายที่นั่นอีกครั้งฉายให้กำลังใจกรที่กลับเข้าบ้านและยินดีที่จะรอดูกรในฐานะทายาทธุรกิจของเชิญอิสราชัยคนต่อไปเช้าวันต่อมาที่ต้องเริ่มงานฉายกลายเป็นศพอยู่ในห้องพักทั้งการและกรช็อกมากพยายามที่จะหาสาเหตุการตายของฉายการสั่งให้กรไปพาตัวรีน่ามาจากกรุงเทพกรไม่กล้าบอกข่าวร้ายกับรีน่าเพราะรู้ว่าเธอเป็นแก้วตาดวงใจของฉายแต่รีน่าแอบสังหรณ์ใจเพราะฉายมีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวเมื่อรีน่ามาถึงภูเก็ตการเป็นที่ยึดเหนี่ยวเดียวที่สามารถปลอบรีน่าได้ในขณะนั้นผลการชันสูตรจากตำรวจพบว่าฉายฆ่าตัวตายด้วยการใส่สารหนูเข้าไปในยาที่ต้องกินเป็นประจำรีน่าเป็นคนเดียวที่มีเชื่อว่าพ่อจะฆ่าตัวตายการและเกียรติพบว่าฉายแอบทุจริตยักยอกเงินบริษัทไปเป็นจำนวนกว่า90 ล้านบาทรีน่าไม่เชื่อว่าพ่อของเธอจะหักหลังบริษัทได้ลงแม้เกียรติจะค้นพบสมุดบัญชีของฉายเป็นหลักฐานแต่รีน่าก็เชื่อในตัวของพ่อเธอเกินกว่าจะยอมให้ฉายถูกตราหน้าว่าเป็นคนโกงเกียรติผิดหวังในตัวฉายทำให้เขาแทบไม่ไปงานศพแต่ป้าใหญ่กัมมาลาชผู้เป็นพี่สาวคนโตในตระกูลก็ยังเห็นแก่ความดีที่ฉายช่วยก่อร่างสร้างบริษัทมาด้วยกัน
พวกเขาจึงปกปิดความผิดของชายไว้ทำให้ทุกคนเข้าใจแค่ว่าชายฆ่าตัวตายเพราะปัญหาสุขภาพซึ่งนั่นทำให้รีน่ายอมรับไม่ได้และรีน่ายังปักใจว่าพ่อของเธอถูกฆาตกรรมแต่กลับไม่มีใครยอมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับพ่อของเธอเลยรจนาแม่ของรีน่าก็ยังทำใจกับการจากไปของชายไม่ได้รีน่าขับแค้นใจจนลาออกจากบริษัทการลาออกของรีน่าทำให้เกียรติคิดว่าเธอเป็นคนหัวรั้นรีน่าไม่ไว้หน้าเกียรติอีกต่อไปการที่เป็นคนกลางจึงลำบากใจที่รีน่าไม่ยอมรับความจริงเรื่องชายเสียทีก่อนเป็นคนเดียวที่ยังค้างคาใจกับการตายของชายเช่นเดียวกับรีน่าและเขาเข้าใจความอึดอัดของรีน่าที่ถูกแอนตี้จากทุกคนจนกลายเป็นแกะดำไม่ต่างกับเขากาลิกาหรือกาน้องสาววัยเกรียนที่เป็นลูกพี่ลูกน้อยของกรลูกสาวของเกลียงและวิไลวันเป็นคนเดียวที่ดูออกว่ากรแอบชอบรีน่าแต่ทำฟอร์มเก๊กเอาไว้เพราะเขาคอยห่วงใยและไปดูแลลีน่าที่งานศพอย่างสม่ำเสมอผิดกับการที่ไม่กล้าออกตัวปกป้องลีน่าเพราะเกรงใจเกียรติกาลิกาเป็นคนเดียวในครอบครัวที่มองว่ากรเจ๋งและพึ่งพาได้มากกว่าผู้ชายอย่างการรีน่ายังพยายามที่จะรื้อฟื้นคดีของพ่อขึ้นมาถึงขนาดเดินทางไปต่างประเทศเพื่อสืบหาว่าชายยักยอกเงินจริงหรือไม่ก่อนตามไปด้วยความเป็นห่วงสุดท้ายก่อนและรีน่าก็จับมือกันหาหลักฐานและสาเหตุการตายของชายว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ระหว่างค้นหาความจริงความสัมพันธ์ของกรและรีน่าจะดำเนินไปอย่างไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องใต้เงาตะวันทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีทางช่อง 3ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 19 มีนาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย